ไม่ต้องกินน้ำไม่เห็นมันเลยทอดมึงก็มีโอนนะนี่ลงปลาตัวนี้เลยนี่เลยนี่ปลาทูดิเห็นไหมเห็นไหมปลาหางแข็งโอ้ปลาทูหางแข็งดีกว่านี่ปลาทูหางแข็งนี่ปลาทูหางแข็งกันเขาบอกก็กินอะไรไปเนี่ย